สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บัชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำคุกกี้ค่ะ สูตรคุกกี้อัลมอนด์คุกกี้โฮมเมดสูตรคุกกี้ง่ายๆ ใครกำลังหาสูตรคุกกี้สำหรับปีใหม่หรือคริสต์มาสลองทำคุกกี้อัลมอนด์สูตรนี้ดู วิธีทำไม่ยุ่งยาก เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการตีเนยค่ะจากใส่เป็นเนยเค็มนะคะ เป็นเนยนิ่มที่ยังมีความเย็นแต่ต้องไม่นิ่มมากนะคะ ตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัว อย่าตีนาน แค่ให้กระจายตัวและอ่อนนุ่มก็พอค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดส่วนผสม ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะ เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้ ตีเนยและน้ำตาลไอซิ่งให้เข้ากันจากไม่ตีนานนะคะ แค่ตีให้เขาเข้ากันก็พอ หากใครใช้เนยจืดก็อย่าลืมเติมเกลือเข้าไปด้วยนะคะ ประมาณ1/2ช้อนชา ตีจนเข้ากันดีก็ปาดส่วนผสมค่ะ ต่อไปเราจะมาใส่ไข่จะใช้ไข่ไก่1ฟองเป็นไข่เบอร์2เติมกลิ่นวานิลลาลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นนำไข่ไปเทใส่ส่วนผสมแจ็คใส่ลงไปทีละน้อยค่ะเราก็ตีให้เข้ากัน ตีไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่หมด ถ้าเห็นว่าส่วนผสมแฉะเราไม่ต้องใส่ไข่ทั้งหมดก็ได้นะคะ หากส่วนผสมเหลวเกินไปอาจจะทำให้คุกกี้ของเราแผ่ไม่สวย ใส่ไข่หมดแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ปาดส่วนผสมค่ะ หากใครไม่มีเครื่องตีสามารถใช้ตะกร้อมือแทนได้นะคะ ต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะจากใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าวร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์กับผงฟูลงไปในส่วนผสมของเนยและไข่ จากนั้นแจ็คก็จะใช้ไม้พายสับแป้งและเนยให้เข้ากัน ผสมแป้งและเนยให้เข้ากันจนจับตัวเป็นก้อน จากนั้นแจ็คก็จะใส่ผงอัลมอนด์หรืออัลมอนด์ป่นลงไป ใส่อัลมอนด์ป่นลงไปแล้วก็คนคลุกเคล้าตะล่อมให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดีจนจับตัวเป็นก้อนได้แบบนี้แล้วแจ็คจะนำไปแรปด้วยฟิล์มถนอมอาหาร แล้วก็จะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมง หากไม่ใช้ฟิล์มถนอมอาหารจะนำไปใส่ถุงซิปหรือว่าถุงร้อนถุงเย็นหรือว่าจะเป็นกระดาษรองอบก็ได้ แผ่กระจายให้ทั่วให้เรียบเสมอกันแบบนี้ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ1ชั่วโมงก็นำส่วนผสมที่เราแช่ตู้เย็นไว้ออกมา จากนั้นจะตัดแป้งออกเป็น20ก้อน ก้อนละประมาณ20กรัมค่ะ ขั้นตอนการทำคือแจ็คจะตัดแป้งออกมา โดยกะด้วยสายตา20ก้อน จากนั้นนำไปชั่งน้ำหนักให้ได้ก้อนละประมาณ20กรัมก็จะได้20ก้อนพอดี หรือเพื่อนๆจะทำเล็กกว่านั้นหรือใหญ่กว่านั้นก็ได้ตามที่ชอบเลยค่ะ ชั่งน้ำหนักให้ได้น้ำหนักตามที่ต้องการแล้วแจ็คก็จะนำไปปั้นเป็นก้อนกลม แล้วก็พักเรียงไว้ก่อน ปั้นให้ครบทุกก้อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปวางในถาดรองอบนำไปวางเรียงในถาดที่วางกระดาษรองอบ จากนั้นก็จะใช้ซ่อมกดลงไปเพื่อทำลาย วิธีการก็คือกดลงไปแล้วก็ยกขึ้นค่ะ กดลงไปเบาๆแล้วก็ยกขึ้นทันทีแบบนี้ค่ะทำให้ครบทุกก้อนเลยค่ะ เสร็จแล้วจะยังไม่อบทันทีนะคะ จะนำไปแช่เย็นประมาณ20นาที10นาทีก่อนนำเข้าอบจะมาเปิดเตาวอร์มไฟแล้วจะอบที่อุณหภูมิ150องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่160องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาครบเวลาแล้วก็นำคุกกี้ออกมาจากตู้เย็นแจ็คจะโรยด้วยน้ำตาลทรายแดงเพื่อนๆจะไม่โรยก็ได้วันนี้แจ็คจะโรยครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่โรยนะคะโรยน้ำตาลเสร็จแล้วจะนำเข้าอบทันทีค่ะอบที่อุณหภูมิ150องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นกลางของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ20-22นาทีเมื่อครบเวลาก็เปิดเตาเช็คดูถ้าได้สีเหลืองสวยแล้วก็ยกออกจากเตาเลยค่ะหลังจากนำคุกกี้ออกมาจากเตาแล้วแจ็คก็จะนำคุกกี้ออกมาพักไว้ให้เย็นบนตะแกรงที่กรอบนานให้นำเข้าไปอบอีกรอบนึงหลังจากที่เราพักไว้จนเย็นแล้วค่ะคุกกี้อัลมอนด์สูตรนี้หอมอร่อยทำง่ายรสชาติหวานกำลังดีเหมาะที่จะเป็นของขวัญของฝากวันปีใหม่และคริสต์มาสนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ